พบกับเรื่องราวในสมัยพุทธกาลอีกแง่มุมหนึ่งเจ้าชายผู้มีวรรณะจันทานที่เกิดจากพระราชบิดาและมารดาที่ต่างชนชั้นกันกับความคับแค้นที่นำมาสู่การมุ่งสังหารศากยวงศ์ของพระพุทธเจ้าเรื่องราวจะมีที่มาที่ไปอย่างไรติดตามได้ในพระเจ้าวิทูธพะผู้สังหารล้างศากยวงศ์ของพระพุทธเจ้าค่ะเนิ่นนานมาแล้วในเวลานั้นพุทธศาสนาเกิดขึ้นแล้วและเผยแผ่ไปทั่วดินแดนชมพูทวีปณแคว้นโกศลอันมีพระเจ้าประเสนที่โกศลเป็นกษัตริย์ปกครองในวันหนึ่งพระเจ้าประเสนที่โกศลได้ประทับยืนอยู่ปราสาทชั้นบนทอดพระเนตรเห็นภิกษุหลายพันรูปกำลังเดินทางอยู่บนพื้นถนนจึงตรัสถามราชบุรุษว่าพระภิกษุทั้งหลายกำลังจะไปไหนกันเมื่อพวกราชบุรุษทูลว่าเหล่าภิกษุทั้งหลายนั้นได้เดินทางไปยังเรือนของเหล่าอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายอันมีอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจุลอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนางสุปปวาสาและนางวิสาขาเพื่อไปฉันภัตตาหารตามคำนิมนต์แยกกันไปเรือนละ500รูปที่บ้านพวกท่านเหล่านั้นได้ยินดังนั้นแล้วพระเจ้าประเสนที่โกศลก็ทรงพระประสงค์จะบำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยพระองค์เองบ้างจึงเสด็จไปยังพระวิหารเพื่ออาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมกับภิกษุทั้งหลายไปยังพระราชวังเพื่อที่พระองค์จะได้ถวายทานด้วยพระหัตถ์เองเป็นประจำทุกวันพระพุทธองค์ตรัสว่ามหาบพิตรธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่รับภิกษาประจำในที่แห่งเดียวประชาชนเป็นจำนวนมากย่อมหวังเฉพาะการมาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระเจ้าประเสนที่โกศลจึงทูลว่าถ้าอย่างนั้นขอพระองค์จงส่งภิกษุสักรูปหนึ่งไปประจำเถิดพระพุทธเจ้าจึงทรงมอบหมายให้พระอานนท์รับกิจนิมนต์รับภัตตาหารจากพระเจ้าประเสนที่โกศลเป็นประจำทุกวันและให้เหล่าภิกษุอีก500รูปสลับหมุนเวียนกันไปใน7วันแรกการถวายภัตตาหารก็ผ่านไปตามปกติพระเจ้าประเสนที่โกศลทรงถวายภัตตาหารด้วยพระองค์เองให้พระอานนท์และเหล่าภิกษุแต่เมื่อในวันที่8พระเจ้าประเสนที่โกศลก็ได้ลืมไปว่าจะต้องถวายภัตตาหารอีกและเมื่อพระเจ้าประเสนที่โกศลไม่ได้เสด็จลงมาจากเตรียมภัตตาหารเพื่อจะถวายพวกเจ้าหน้าที่พนักงานก็มิได้เอาใจใส่จัดเตรียมไว้เนื่องจากพระราชาไม่ได้เสด็จมารับสั่งเอาไว้ว่าต้องทำอีกเมื่อพระอานนท์และเหล่าภิกษุมาถึงก็ไม่ได้มีแม้แต่กระทั่งการจัดเตรียมอาสนะที่นั่งสำหรับภิกษุเหล่าภิกษุไม่รู้จะทำอย่างไรจึงเริ่มปลีกตัวไปที่อื่นๆจนหมดจนกระทั่งในวันที่11พระเจ้าประเสนที่โกศลทรงนึกขึ้นได้แล้วเสด็จมาเพื่อถวายภัตตาหารพบว่าเหลือเพียงพระอานนท์รูปเดียวก็ทรงพิโรธเหล่าภิกษุอื่นๆหาว่าไม่ให้เกียรติพระองค์จึงเสด็จไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วกราบทูลว่าที่พระองค์ได้อาราธนานิมนต์พระอานนท์และเหล่าภิกษุ500รูปไว้มีพระอานนท์มาเพียงรูปเดียวส่วนเหล่าภิกษุอีก500รูปไม่ได้ให้ความสำคัญแก่หม่อมชั้นเลยพระพุทธเจ้าไม่ทรงตำหนิพระภิกษุและตัดถึงมูลเหตุให้พระเจ้าประเสนที่โกศลได้ทรงทราบเมื่อพระเจ้าประเสนที่โกศลได้ฟังก็ทรงยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของพระองค์เองเมื่อกลับมายังพระราชวังพระเจ้าประเสนที่โกศลก็ทรงดำริว่าทรงต้องการเป็นพระญาติกับทางศากยวงศ์ของพระพุทธเจ้าเพื่อจะได้เกิดความคุ้นเคยเป็นกันเองกับเหล่าภิกษุสงฆ์จึงทรงเรียกเหล่าราชทูตให้เข้าเฝ้าแล้วมอบพระราชสารให้ไปสู่ขอพระธิดาสักองค์หนึ่งจากบรรดากษัตริย์ในศากยวงศ์มาเป็นพระชายาอีกสักองค์เหล่าราชทูตก็ออกเดินทางไปณกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะในขณะนั้นพระเจ้าสุโธทนะพระราชบิดาของพระพุทธเจ้าสวรรคตแล้วกษัตริย์ปกครองเมืองต่อก็คือพระเจ้ามหานามที่มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของพระพุทธองค์เพราะพระเจ้ามหานามเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอมิตโตทนะซึ่งเป็นพระเจ้าอาของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะเนื่องจากพระราชทายาทฝ่ายพระเจ้าสุโธทนะคือเจ้าชายสิทธัตถะเจ้าชายนันทะและเจ้าชายราหุลออกบวชกันทั้งสิ้นเมื่อพระเจ้ามหานามได้รับพระราชสารจากราชทูตก็ให้ทูตพวกนั้นไปพักผ่อนเสียก่อนแล้วได้เรียกประชุมเจ้าแห่งศากยวงศ์ทั้งหลายอย่างเร่งด่วนบรรดาเจ้าในศากยวงศ์ต่างก็เห็นพ้องต้องกันอย่างมีมานะถือตนว่าสายเลือดของศากยวงศ์สูงกว่าวงอื่นๆจึงไม่ต้องการให้อภิเษกกับเจ้าวงอื่นๆที่คิดว่าด้อยกว่าแต่บรรดาเจ้าศากยวงศ์ก็เกรงพระทัยพระเจ้าประเสนที่โกศลเป็นอันมากเนื่องจากแคว้นโกศลเป็นแคว้นใหญ่และมีพระราชอำนาจมากที่สุดในชมพูทวีปพระเจ้ามหานามจึงทรงหาทางออกได้โดยจะยกพระธิดาพระองค์หนึ่งนามว่าเจ้าหญิงวาสภคัตติยาซึ่งเกิดจากนางทาสีหรือนางทาสที่เป็นหญิงรับใช้ให้กับพระเจ้าประเสนที่โกศล
เหล่าเจ้าสักยวงศ์ก็เห็นดีด้วยเมื่อหาทางออกได้เรียบร้อยแล้วพระเจ้ามหานามจึงได้บอกกับเหล่าราชทูตของพระเจ้าประเสนที่โกศลว่าจะยกเจ้าหญิงวาสภคัตติยาซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระองค์ให้และเหล่าราชทูตนั้นก็เดินทางกลับไปเมื่อถึงแคว้นโกศลราชทูตได้กราบทูลพระเจ้าประเสนที่โกศลเป็นที่เรียบร้อยพระเจ้าประเสนที่โกศลก็ตรัสว่าถ้าเป็นเช่นนั้นก็ดีจงไปอัญเชิญเจ้าหญิงมาแต่ก็ทรงระแวงว่าพวกเจ้าสากยวงศ์นั้นมีทิฏฐิมานะและถือตนเป็นอย่างมากให้ราชทูตตรวจสอบดูให้แน่ใจว่าเจ้าหญิงนั้นต้องเป็นวรรณะเดียวกันกับพระองค์เท่านั้นเพราะบางทีทางสากยวงศ์อาจจะส่งลูกนางทาสีมาให้เราก็เป็นได้โดยให้ราชทูตสังเกตว่าพระราชธิดาองค์นั้นรวมโต๊ะเสวยกับพระเจ้ามหานามหรือไม่เพราะปกติคนที่เป็นวรรณกษัตริย์จะไม่ยอมเสวยในที่เดียวกันกับคนวรรณะอื่นเป็นอันขาดแม้แต่จะเป็นพระโอรสหรือธิดาของตนก็ตามเหล่าราชทูตก็ได้ออกเดินทางไปยังกรุงกบิลพัสอีกครั้งเมื่อไปถึงยังกรุงกบิลพัสเหล่าราชทูตพบว่าพระเจ้ามหานามกำลังจะเสวยพระกยาหารเหล่าราชทูตจึงจับตาคอยดูอยู่พระเจ้ามหานามนึกรู้ทันจึงทรงตบตาเหล่าราชทูตโดยการให้เจ้าหญิงวาสภคัตติยาแต่งกายด้วยเครื่องประดับเต็มยศแล้วนั่งโต๊ะเสวยอาหารร่วมกับพระองค์โดยทำกริยาเหมือนจะเสวยพระกยาหารพร้อมกันตามปกติพวกราชทูตเห็นดังนั้นก็หลงเชื่อสนิทใจแล้วพระเจ้ามหานามก็หาเหตุลุกออกไปก่อนที่จะได้เสวยพระกยาหารโดยทำทีมีราชกิจสำคัญรุ่งขึ้นพวกราชทูตจึงอัญเชิญเจ้าหญิงวาสภคัตติยาไปยังแคว้นโกศลกรุงสาวัตถีเมื่อพระเจ้าประเสนที่โกศลได้พบเจ้าหญิงวาสภคัตติยาก็ทรงพอพระทัยในความงามแต่งตั้งให้เป็นพระมเหสีอีกองค์หนึ่งและพระราชทานนางกำนันให้500คนในเวลาต่อมาพระนางวาสภคัตติยาก็ทรงครรภ์และให้กำเนิดพระโอรสพระเจ้าประเสนที่โกศลดีพระทัยยิ่งนักจึงส่งพระราชสารให้ราชทูตส่งไปยังพระเจ้ามหานามขอพระราชทานชื่อให้พระกุมารนั้นพระเจ้ามหานามทรงตั้งชื่อให้พระกุมารว่าวัลลภะแต่ราชทูตได้ยินผิดเป็นวิทูทพะจึงกลับไปกราบทูลพระเจ้าประเสนที่โกศลพระกุมารนั้นจึงได้พระนามว่าเจ้าชายวิทูทพะค่ะเจ้าชายวิทูทพะก็ทรงเติบโตมาเป็นอย่างดีในขณะนั้นมีพระชนได้7 พรรษาได้เห็นเจ้าชายองค์อื่นๆมีของต่างๆที่ถูกส่งมาจากตระกูลฝั่งพระมารดาของแต่ละองค์ก็สงสัยเป็นอันมากว่าทำไมพระเจ้าตาและเสด็จยายของตนเองถึงไม่ส่งของเล่นมาให้บ้างจึงไปถามพระนางวาสภคัตติยาว่าพระมารดาไม่มีพระชนกหรือพระชนนีหรือพระนางวาสภคัตติยาจึงลวงพระโอรสโดยตอบว่าเสด็จตาคือพระเจ้ามหานามครองกรุงกบิลพัสและยายนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่แต่อยู่ห่างไกลพวกท่านจึงไม่ได้ส่งบรรณาการใดๆมาให้เจ้าชายวิทูทพะก็ไม่ได้สงสัยต่อมาเจ้าชายวิทูทพะมีพระชนษาครบ16 พรรษาก็ทูลพระมารดาว่าอยากจะขอไปเยี่ยมตระกูลของเสด็จตาแต่ถูกพระมารดาห้ามไว้ว่าอย่าไปเลยจะไปทำอะไรที่นั่นแต่เจ้าชายวิทูทพะก็ยังทรงรบเร้าอ้อนวอนที่จะขอไปเยี่ยมตระกูลฝั่งสากยวงศ์พระมารดาจึงทรงยินยอมและแอบส่งสารไปให้พระเจ้ามหานามทรงทราบและบอกว่าขอทรงปฏิบัติต่อวิทูทพะเช่นเจ้าชายองค์อื่นๆเถิดเมื่อเจ้าชายวิทูทพะทูลลาพระราชบิดาแล้วก็เดินทางออกจากกรุงสาวัตถีไปยังกรุงกบิลพัสฝ่ายพระเจ้ามหานามเมื่อทรงอ่านสารก็ทราบว่าเจ้าชายวิทูทพะกำลังเดินทางมาจึงทรงเรียกประชุมเจ้าสากยวงศ์อีกครั้งและปรึกษากันว่าพวกเรามิอาจให้ใครไหว้เจ้าชายวิทูทพะได้จึงส่งพระกุมารทั้งหลายที่ยังเด็กกว่าวิทูทพะนั้นไปยังชนบทเสียจะได้ไม่ต้องมีใครไหว้เจ้าชายวิทูทพะเมื่อเจ้าชายวิทูทพะเสด็จมาถึงก็ได้รับการแนะนำว่าพระเจ้ามหานามคือพระเจ้าตาและแนะนำพระญาติคนอื่นๆที่อาวุโสกว่าให้ได้รู้จักเจ้าชายวิทูทพะก็ได้ไหว้เจ้าสักยวงศ์ทั้งหมดแล้วตรัสว่าทำไมไม่มีเจ้าสักยวงศ์องค์ไหนไหว้หม่อมฉันเลยพวกเจ้าสักยวงศ์จึงตรัสว่ากุมารที่เป็นน้องๆเสด็จไปเที่ยวในชนบทกันหมดเจ้าชายวิทูทพะได้ประทับที่กรุงกบิลพัสอยู่ 2-3 วันก็เกิดเบื่อหน่ายจึงทรงเสด็จกลับกรุงสาวัตถีขบวนเสด็จของเจ้าชายวิทูทพะออกไปพ้นประตูเมืองเพียงแป๊บเดียวก็มีทหารนายหนึ่งได้เกิดลืมอาวุธไว้จึงรีบวิ่งกลับไปเอาได้ยินเสียงนางกำนันทั้งหลายกำลังบ่นเสียงดังอยู่ก็แอบดูเห็นพวกนางกำลังเอาน้ำนมล้างเก้าอี้ที่ประทับนั่งของเจ้าชายวิทูทพะพร้อมบ่นว่า
พวกเราจะต้องเสียเวลาเอาน้ำนมมาล้างเสนียดที่หลานของนางทาสีนั่งจึงได้รู้ว่าพระนางวาสภคัตติยาเป็นธิดาของพระเจ้ามหานามที่เกิดจากนางทาสีก็รีบกลับไปยังขบวนเสด็จของเจ้าชายวิทูธพะพร้อมกับกระซิบเล่าเรื่องให้เพื่อนทหารฟังเมื่อเรื่องราวเล่ากันปากต่อปากไปจะถึงหูของเจ้าชายวิทูธพะเจ้าชายก็โกรธแค้นเป็นอันมากจึงทรงประกาศว่าเมื่อเจ้าสากยวงศ์ดูถูกเราโดยการนำน้ำนมมาล้างเก้าอี้ที่เรานั่งประทับสักวันหนึ่งเราก็จะเอาเลือดของพวกสากยวงศ์มาล้างที่นั่งของเราเช่นกันและเรื่องของพระนางวาสภคัตติยาเป็นธิดาของนางทาสีก็ไปถึงพระเจ้าประเสนที่โกศลพระเจ้าประเสนที่โกศลทรงกลัดกลุ้มพระทัยเป็นอันมากจึงเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้ายังพระเชตวันวิหารและกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพวกเจ้าสากยวงศ์กระทำการโดยไม่สมควรแต่โดยทั่วไปแล้วตามธรรมเนียมโบราณให้ถือตระกูลฝ่ายบิดาเป็นสำคัญและพระนางวาสภคัตติยาก็ถือได้ว่าเป็นราชธิดาของพระเจ้ามหานามอีกทั้งเจ้าชายวิทูธพะก็มีเลือดของฝ่ายโกศลวงศ์และสากยวงศ์ขออย่าได้ทรงถือโทษเลยพระเจ้าประเสนที่โกศลได้ฟังก็เบาพระทัยขึ้นจึงเสด็จกลับเวลาผ่านไปเจ้าชายวิทูธพะได้เติบโตเข้าสู่วัยหนุ่มชะกันมีคนสนิทเป็นเสนาบดีคนหนึ่งชื่อทีฆการายณะซึ่งทีฆการายณะมีความเจ็บแค้นพระเจ้าประเสนที่โกศลที่ประหารพันธุละเสนาบดีที่เป็นลุงของตนซึ่งคอยหาโอกาสแก้แค้นแก่พระเจ้าประเสนที่โกศลอยู่เรื่อยไปวันหนึ่งพระเจ้าประเสนที่โกศลเสด็จไปเฝ้าพระพุทธองค์ณพระวิหารนอกเมืองก่อนจะเข้าไปในพระวิหารพระเจ้าประเสนที่โกศลถอดเครื่องราชกุฏภัณฑ์ประทานแก่ทีฆการายณะไว้แล้วเสด็จเข้าสู่พระคันธกุฎีทีฆการายณะจึงได้โอกาสพูดลวงกองทหารว่าพระเจ้าประเสนที่โกศลต้องการประทับเพียงลำพังกับพระพุทธองค์ให้เรากลับกรุงสาวัตถีกันก่อนทหารหลงเชื่อจึงติดตามทีฆการายณะกลับไปฝ่ายทีฆการายณะทิ้งม้าไว้ตัวหนึ่งและหญิงรับใช้คนหนึ่งไว้ให้แล้วรีบนำเครื่องราชกุฏภัณฑ์กลับไปให้เจ้าชายวิทูธพะแล้วเจ้าชายวิทูธพะก็ปราบดาพิเศษขึ้นเป็นกษัตริย์แทนเมื่อพระเจ้าประเสนที่โกศลเสด็จกลับออกมาจากพระวิหารไม่เห็นกองทหารก็ตกพระทัยถามนางหญิงรับใช้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อหญิงรับใช้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังจึงทรงขึ้นม้ามุ่งหน้าไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อพบพระเจ้าอาชาติศัตรูที่มีศักดิ์เป็นหลานของพระองค์ที่เกิดจากพระนางเวเทหิพี่สาวของพระองค์กับพระเจ้าพิมพิสารเมื่อไปถึงหน้าประตูเมืองเป็นเวลาดึกดื่นแล้วประตูเมืองจึงปิดไม่สามารถเข้าสู่พระนครได้พระเจ้าประเสนที่โกศลจึงทรงบรรทมในศาลาหน้าประตูเมืองเนื่องด้วยสภาพร่างกายของพระองค์ได้ตรากตรำขี่ม้าเป็นเวลานานตอนกลางดึกคืนนั้นจึงสวรรคตในศาลานั้นเองค่ะรุ่งเช้าทหารที่เฝ้าประตูเมืองก็พบว่าพระเจ้าประเสนที่โกศลสวรรคตแล้วจึงไปกราบทูลพระเจ้าอาชาติศัตรูพระเจ้าอาชาติศัตรูก็เสียพระทัยยิ่งนักจัดการพระศพพระเจ้าประเสนที่โกศลอย่างสมพระเกียรติแล้วส่งอัฐิพร้อมพระราชสารไปให้พระเจ้าวิทูธพะฝ่ายพระเจ้าวิทูธพะเมื่อได้เป็นกษัตริย์แล้วก็ได้ทรงระลึกถึงความแค้นที่มีต่อเจ้าสากยวงศ์จึงทรงกรีธาทัพใหญ่เพื่อไปสังหารเจ้าสากยวงศ์เสียให้สิ้นพระพุทธองค์ทรงใช้ยานตรวจดูโลกในเวลาอันใกล้รุ่งก็ได้ทอดพระเนตรเห็นความพินาศของหมู่พระญาติสากยวงศ์ทรงพระดำริว่าควรจะกระทำการส่งคอญาติไว้จึงเสด็จไปประทับนั่งณโคนต้นไม้อันไร้ใบต้นหนึ่งใกล้กรุงกบิลพัสพระเจ้าวิทูธพะยกทัพผ่านมาได้เห็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่จึงได้เสด็จเข้าไปถวายบังคมแล้วกราบทูลว่าเหตุใดพระองค์จึงทรงประทับนั่งณโคนต้นไม้อันไร้ใบเช่นนี้เชิญพระองค์ประทับนั่งณโคนต้นไม้อันมีใบไม้เป็นร่มเงาปกคลุมเถิดพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าช่างเถิดมหาบพิตรธรรมดาว่าร่มเงาของหมู่ญาติเย็นสบายพระเจ้าวิทูธพะก็ดำริว่าพระศาสดาคงเสด็จมาเพื่อป้องกันหมู่ญาติไว้เป็นแน่จึงถวายบังคมแล้วเสด็จกลับคืนสู่กรุงสาวัตถีทันทีในเวลาต่อมาพระเจ้าวิทูธพะยกทัพไปยังกรุงกบิลพัสอีกครั้งก็พบพระพุทธองค์ประทับอยู่ระหว่างทางก็เสด็จกลับคืนสู่กรุงสาวัตถีเช่นเดิมจนถึงครั้งที่3ก็เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีกก็เสด็จกลับไปจนถึงครั้งที่4ที่พระเจ้าวิทูธพะกำลังยกทัพไปยังกรุงกบิลพัสพระพุทธองค์ทรงตรวจดูบุพกรรมในอดีตชาติของบรรดาเจ้าสากยวงศ์ก็พบว่าในการก่อนนั้นเคยโปรยยาพิษลงในแม่น้ำ
ทำให้สัตว์น้อยใหญ่ตายไปเป็นจำนวนมากและผลกรรมนั้นกำลังจะส่งผลให้เกิดขึ้นจึงทรงระงับพระทัยไม่เสด็จไปขวางพระเจ้าวิทูธพะอีกเมื่อพระเจ้าวิทูธพะบุกเข้าไปยังกรุงกบิลพัสได้ก็สั่งให้ทหารสังหารพวกเจ้าที่เป็นสักยะวงศ์ให้สิ้นยกเว้นพระเจ้ามหานามซึ่งเป็นตาของพระองค์โดยให้ทหารสอบถามว่าคนนั้นเป็นเจ้าสักยะวงศ์หรือไม่เสียก่อนถ้าตอบว่าใช่ก็ให้ฆ่าเสียเพราะว่าพวกเจ้าสักยะวงศ์ถือมานะแห่งตนสูงและไม่พูดโกหกเหล่าทหารก็ทำตามและสังหารเจ้าสักยะวงศ์ไปเกือบหมดสิ้นพวกที่รอดมาได้ก็จะใช้วิธีไปหยิบหญ้าหรือไม้อ้อมาถือเมื่อทหารถามว่าท่านเป็นเจ้าสักยะหรือไม่พวกที่ยืนถือไม้อ้อก็จะกล่าวว่าไม่ใช่เจ้าสักยะไม้อ้อพวกที่ยืนถือหญ้าก็กล่าวว่าไม่ใช่เจ้าสักยะหญ้าจึงมีเจ้าสักยะวงศ์บางคนหนีมาได้เมื่อสังหารเจ้าสักยะวงศ์เสียสิ้นแล้วรับสั่งให้ล้างแผ่นกระดานที่พระองค์ประทับด้วยโลหิตนั้นจากนั้นก็คุมตัวพระเจ้ามหานามกลับไปกรุงสาวัตถีด้วยกันเมื่อกองทัพของพระเจ้าวิทูธพะเดินทางมาระยะหนึ่งก็ได้หยุดพักแรมริมทะเลแล้วให้ทหารยกพระกยาหารมาถวายและตรัสบอกกับพระเจ้ามหานามว่าพระเจ้าตาเรามาเสวยอาหารด้วยกันเถิดแต่พระเจ้ามหานามก็ยังทรงถือพระองค์ถึงจะสละชีวิตก็จะไม่ยอมเสวยร่วมกับหลานของนางทาสีแม้จะเป็นหลานของพระองค์เช่นกันพระเจ้ามหานามจึงตรัสว่าวิทูธพะตาขออาบน้ำก่อนพระเจ้าวิทูธพะก็ยินยอมเป็นอันดีพระเจ้ามหานามจึงสยายผมเดินลงไปยังทะเลเพื่อปลิดชีพของตนเองพระเจ้าวิทูธพะเห็นพระเจ้าตาไปส่งน้ำนานผิดปกติจึงให้ทหารตรวจดูแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบจึงคิดว่าพระเจ้าตาคงจะอัตตวินิบาตกรรมตนเองเพราะไม่ต้องการเสวยอาหารร่วมกับพระองค์เป็นแน่ก็เสียพระทัยยกทัพเดินทางต่อไปยังเมืองสาวัตถีและเมื่อเดินทางมาถึงแม่น้ำอจีรวดีก็หยุดตั้งค่ายพักแรมอีกครั้งพระพาของพระเจ้าวิทูธพะตั้งอยู่ริมน้ำทหารบางคนก็นอนริมน้ำบางคนนอนบนตลิ่งสูงในตอนดึกขณะที่ทุกคนหลับสนิทฝูงมดแดงก็ออกมากัดทหารพวกมีบาปกรรมหนักในการก่อนที่นอนอยู่บนตลิ่งสูงจนต้องย้ายไปนอนริมน้ำและไปกัดทหารที่ไม่มีกรรมหนักที่นอนริมน้ำจนรำคาญต้องย้ายไปนอนบนฝั่งไกลๆแทนขณะนั้นเมฆได้ตั้งเขาดำทะมึนมาแล้วและได้โหมกระหน่ำกลายเป็นพายุใหญ่ทำให้แม่น้ำอจิรวดีเกิดคลื่นสูงอย่างรุนแรงซัดเอาพระเจ้าวิทูธพะและเหล่าทหารที่มีกรรมหนักลงสู่ห้วงน้ำตายกันเสียหมดสิ้นเหลือรอดแต่ทหารที่นอนริมตลิ่งเท่านั้นในวันรุ่งขึ้นภิกษุทั้งหลายสนทนากันถึงเรื่องพระเจ้าวิทูธพะพระพุทธเจ้าก็ทรงสดับรับฟังอยู่จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อมโนรสของสัตว์ทั้งหลายยังไม่ถึงที่สุดนั่นเองมัจจุราชก็เข้ามาตัดชีวิตอินทรีแล้วให้จมลงในสมุทรคืออบายสี่หลุดห้วงน้ำใหญ่หลากมาท่วมชาวบ้านผู้หลับอยู่ฉะนั้นและนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระเจ้าวิทูธพะผู้ฆ่าล้างสากยวงศ์ของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวที่เรารวบรวมมาเล่าให้ฟังกันหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชาแนลเทสด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ